กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Battle of Warship นะฮะหลังจากที่ผมเล่นไปวันนั้นคือไม่ได้อัดคลิปด้วยแหละแล้วโดนแบนกลับมาไม่แปลกจะร้องไห้อยากจะร้องไห้250กลับมาไม่แปลกก็จะเป็นอีกหนึ่งครั้งแรกเพราะครั้งอื่นๆไม่เคยได้อัดคลิปเลยนะผมจะเล่นยังไงนะจะเริ่มกันเลยคือพระเจ้าเอาไว้ชิปเนี่ยไม่ได้เล่นมานานแล้วหลังจากยุ่งกับฟรีไฟร์แบบนะเป็นทักมาอะไรวะRV ตอน1กดไลค์แป๊บคืออันนี้คือช่องผมนะคือเสียงอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้มันไม่ได้เล่นมาเป็นปีแล้วดูเสียงใช่เสียงเขาดุ้งอ่ะกระสุนหลอด8 วิให้8 นาทีว้าว8 วิตายนี่คือช่องที่ผมนะเราได้สมัครกันนะเพลงเข้ามันรอก็รอหน้าตาก็ดีหุ่นก็แมนนะครับรอไม่เป็นยักษ์ยังรอไม่เผื่อแพ้ครับรอไม่มีที่ติเลยครับพี่ครับแค่พี่ที่ผมไปก็ชื่นใจแล้วครับพี่ครับน้องปุ๊เจ๊แล้วมันล็อกใครวะถอยเดี๋ยวยิงเลยครับรออะไรตู้นัดหนึ่งเดี๋ยวหน้าตอนนี้ครับโอ้โหแล้วมี4,000 6,000เดี๋ยวลำนั้นถอยดิครับโอ้โหสองนะซึมคือลำน้ำปืนมันเยอะก็จริงมันก็ไม่ค่อยสวยเลยรถจะยิงไปไม่โดนเลยใช่ไหมเนี่ยยังกระสุนโดนแล้วมึงตายสวยใช้เลยครับเลย
มันยิงนิ้วโอ้ยไม่โดนไม่โดนครับเดี๋ยวลำนั้นมันไม่สี่ป้อมไม่สิ8กระบอกอีก2ป้อมยิงดิครับรออะไรเย้ยยิงมันนิ้วอย่าเปิดกราบตึ้งคือเราเป็นเรือรับเองยิงไปแล้วไม่โดนนัดหนึ่งโดนที่ป้อมปืน255มันยิงไปนิ้วสโลกังเกมันไม่เสมอแล้วไม่ดูนัดหนึ่งซึมไม่โดนเดี๋ยวเปลี่ยนตัวให้ทางนั้นให้เลยไปค่าเคลียร์ไปทางนี้หนูขอจัดการราคาแล้วเด้อลาไปหนูจะค่าเก็บนี่มันนะโอ้โหมันโลอ้าวสวยไม่สวยเจ๊เลยพี่คาดเลยเจ๊จะไม่ดีผิดไปแล้วจริงๆว่าต้องไม่ได้เก็บเรื่องไหนก่อนดีวะเรือประจำวันของพี่แรกนะอิสคาดเรื่องไหนยูไปถึงต่อตัวเลยทั้งปืนที่ยิงนิดเดียวมันยิงมาเป็นร้อยเลยตรงชนะเลย
นะใส่อะครับโหดเกินนะครับ ไม่อยากจะมูแต่มูไปแล้ว ก็จะรอดไหมก็รอดเฉยนะชนะ แตกไป2 ลำอะครับไม่ชนะเฉยๆก็ขอจบคลิปของเราที่นี้กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะก็วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ